หลังจากเราพยายามมาซ้อมยิงปืนที่นี่หลายรอบนะครับผมปิดตลอดนะครับผมเรามาทั้งหมด2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วยังไม่เคยได้ยิงเลยวันนี้ เห็นว่าเปิดเที่ยงเราจะลองมาอีกทีหนึ่งนะครับผมดูว่าจะเป็นยังไงวิ่งแล้วโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้เรามีโอกาสจะมาซ้อมยิงปืนครั้งนึงเคยมาแล้วสนามเขาปิด2 ครั้งเรามา2 ครั้งครั้งแรกสนามปิดปรับปรุงครั้งที่2อาทิตย์ที่แล้วเขามีถ่ายเขาซ้อมไม่ได้ถ่ายเอาเหรอเขาซ้อมมีกลุ่มนักกีฬามาซ้อมยิงปืนก็เลยปิดสนามนะคะอันนี้เป็นสนามยิงปืนราชสวัสดิ์มงคลเมื่อก่อนชื่อวังการของกองปราบอยู่ในซอยโชคชัย4นะคะกองปราบโชคชัย4นะคะก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงค่าสมาชิกเท่าไหร่ถ้าจะมานะคะก็เข้าทางปากทางโชคชัย4นะคะประตูกองปราบเลยประตูกองปราบวิ่งเข้ามาในโชคชัย4นะคะกองปราบอยู่ขวามือเลยโรงพยาบาลมาสักประมาณ2 กิโลค่ะก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะตรงเข้ามาก็เห็นสนามเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะครับผมค่ากระสุนปืนนะครับผมขนาด.38ซ้อมนะครับผมกล่องละ50 นัด700นะผมขนาด9 มมนะฮะซ้อมกล่องละ50 นัด800ขนาด.45ซ้อมกล่องมี50 นัด800เหมือนกันครับผมขนาด.38จริงนะครับกล่องละ50 นัด1,100นะ9 มมขนาดจริงนะครับผม 1,200ขนาด.45 1,350ครับผมเป้านะครับเป้าหุ่นนะครับผมหุ่นคนนะครับผม15 ถึง 10 บาทนะครับผมค่าใช้จ่ายสนามสมาชิกครับผมโชคชัย4ฟรีนะครับผมตำรวจอื่นๆ100 บาทบุคคลทั่วไป300ต่างชาติ500ครับผมนี่คือรายละเอียดการสมัครนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผมตรงนี้เขาจะมีหลักสูตรนะครับผมคือถ้าเกิดเราสมัครเรามาร่วมนะครับจะมีเหรียญให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมเราเข้าไปดูไหนเท่าไหร่เอ่ย 1,200 บาทต่อปี1,200 บาทต่อปีนะเอาชื่อเขานะเพราะเขาแล้วก็มีแขกมาได้1 คนพาผู้ติดตามมา1 คนนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองซ้อมกันนะครับผมอันนี้พวกเราก็ทำการสมัครชนะราคาเท่าไหร่นะ 1,200 บาทต่อปีมาใช้บริการต่อครั้งก็300 บาทสามารถพาผู้ติดตามเข้าด้วย1 คนโอเคเราสมัครเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปยิงกันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สนามซ้อมแล้วนะครับผมตอนนี้รอเพื่อนอยู่นัดกันไว้แล้วไม่มาครับผมยังไม่มานะเสียบอยยังไม่มาเราก็มาดูบรรยากาศรอบนอกกันไปก่อนระหว่างนี้ก็จะมีผู้ติดตามด้วย1 คนนะครับผมสำหรับสมาชิกเป็นที่เพิ่งแบบปรับปรุงใหม่ครับผมบรรยากาศก็ใหม่ๆอยู่นะครับผมโอเคนะครับมาเจออีกทีตอนยิงกันเลยดีกว่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่สนามยิงปืนแล้วรอสวัสดิ์มงคลเขาเปลี่ยนชื่อจากวังการจากสนามยิงปืนวังการเปลี่ยนมาเป็นสนามสวัสดิ์มงคลนะครับซึ่งเราก็จะคุ้นๆกันว่าสนามยิงปืนกองปราบนะเข้ามาได้เลยครับผมตอนนี้เรารอยิงอย่างเดียวบรรยากาศรอบๆนะครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแถวยาวไปอย่างนี้เลยนะครับผม
บรรยากาศก็ใหม่เนอะกลิ่นสีกลิ่นอะไรยังมีเลย ทำใหม่ นะทำใหม่ แล้วก็เขาจะมีวัดระดับความสามารถ ใช่เขาจะมีวัดระดับความสามารถกันครับผม เปิดให้กับคนทั่วไปอีกต้องรออีกสักพักหนึง พอเรายิงได้ก็จะมีเหรียญติดได้นะติดหน้าอกได้ว่าเราเป็นระดับการยิงปืนระดับไหน อ่า ถ้าเปรียบกับยูโดก็เหมือนกับสายดำสายอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นการชำนาญความแม่นปืนระดับไหน อืม ซึ่งก็น่าสนใจนะเอามาติดหน้าอก อ่าฮะ ครับผม เดี๋ยวลองดู ค่ะ โอเคครับ แล้วเจอกันครับว้าว ก็ตอนนี้นะคะตอนนี้พี่บอสก็ไปติดเป้านะคะแล้วเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็สอนวิธีติดเป้าเขาก็จะมีอันเป้าอันด้านซ้ายอะค่ะแล้วเราก็เอาสเตปเปิลหรือแม็กก็ค่ะติดเป้าแล้วก็ไปปิดที่เดิมนะคะอืมตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำให้อยู่นะคะ ก็สนามใหม่มากสวยงามติด ต้องเดินไปเดินมา ติดไปเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคนน้อยๆ อย่างนี้ก็ลงได้เลย แต่ถ้าคนเยอะๆ ต้องไปกดสัญญาณ ไปกดปุ่มสัญญาณบอกนะคะว่าเราจะลงนะคะแล้วตอนนี้เขากำลังตั้งเป้าให้เราอยู่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ลุยกันเลยดีกว่าอ่ะเรามาแกะกระสุนกันครับผม กล่องอย่างเงี้ยจะมี 50 นัดนะ มี 50 นัด เดี๋ยวเรามาลองดู ขนาด 9 มม ครับผม เป็นลูกกระสุนซ้อมนะครับ กล่องละ800 บาท อือฮึ ถ้าเป็นกระสุนจริง 1,250 บาท โอเคเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะ 50 ลูกนะครับผม เดี๋ยวเราจะซ้อมดูเป้านั้นระยะ 10 เมตรนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเราจะลองดูห้านะลูกกระสุนจะประมาณนี้นะลูกกระสุนต่อ ลูกกระสุนซ้อมนะคะ ก็พี่บอสจะใส่ 5 นัด ตะกั่วเราจะใส่ทีละ5 นัดลอง โอเค ถ้าเราไม่ได้ยิงนานเนาะ โอเคค่ะ ต้องเอาที่ปิดหูไว้ไม่งั้นหนก โอเคค่ะ 5 นัดพร้อม หมดละ5 นัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป้าเป็นยังไงบ้างนะคะโอเค อันนี้คือเป้านะคะพี่บอสอธิบาย ตอนนี้เราเข้าระหว่าง x กับ 10 อยู่ 1 อัน นะคะ มี 9 อยู่ เรายิง 5 นัดใช่ไหม1 2 3 4 5 เข้า2เป้า 8 1 8 8 2 16 8 3 24 24 บวกกับอีก 10 14 10ก็เป็น34 3 34บวกอีก9เป็น x นี่มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ มันคูณเนี่ย 43 x 10เนี่ยโอ้ มีเข้าอันหนึ่งด้วยนะ โอ้ เจ๋งนะ โอเค โอเคครูเมย์จะลองยิงไหม ก็ได้ให้คุณเมย์ลองยิง เดี๋ยวให้คุณเมย์ลองยิง ถ้าจะไม่โดนเป้าเดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวไป อ่าฮะ ดูกันจ้า เอายิงแล้วนะ
ลอง ที่เป้า ห้า ห้า เอาสองเป้า เป้านัดกับกู เอามา ตกใจ อะไรนะอ๋อ แล้ว อะไรนะ เอาเลยนะ แต่มันไม่ดีตายโอเคกูนะกูเคลียร์อันนั้นหนึ่งสองเข้าตรงไหนวะดูมันจะเห็นนะหมดแล้วสาม โอเค ไว้ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ พี่บอสคอเหรอ ดูที่คอดิเข้าคออีกแล้ว เข้าคออย่างเดียวเลย เข้าคอแล้วก็หน้าอก เข้าคอแล้วก็หน้าอก เอ็กซ์กับใกล้ๆดูดินะ เข้าคอแล้วก็หน้าอกเป็นตัว X โอเค เดี๋ยวเข้าไปติ๊กก่อน ต้องบอกเขาก่อนเปล่า ลองหัวอีกมันมีแต่ชิดเปียดทั้งนั้นเลยอะ ลูกคนละสายเลย โอเคเดี๋ยวหันเป้าไปให้ ตามลงก็ได้อายครับเข้าเลยครับหัวคอก็ไม่เข้า ชอบข้างๆเป็นโรคอะไรวะ บอยมันชอบมาข้างแล้วอันนี้รู้ใหม่ รูปใหม่ ชอบข้างๆเป็นโรคอะไรวะ ซ้ำนี่มั้งเนี่ย สามแสดงว่าเนี่ยชอบ รู้นั่นแหละตรงกลางแหละ กินขวา ตรงเลย บอยกินขวา โอเค อัดยาวเลยนะ อ่าฮะทิ้งก่อนเหรอโอเคต้องทิ้งก่อนตามไว้ เบอร์ครับ145 1 ทีอ่า ทำได้ เจ็บแน่ๆมี หัวอย่างเดียวนะ หัวอย่างเดียวจะลำปุดซ้อมยิงแบบบอยโคตรแข็งเลยบอยโอเคได้ละหัวอย่างเดียวนะ
ผมไม่เกินฝ่ามือนะ โอเคใช้ได้ใช้ได้อ่ะ ตอนนี้เราจะยิง3 ลูกสุดท้าย เพราะเราจะต้องไปกินข้าวกับที่บ้าน เลยจะต้องรีบยิงรีบไป โอเค3 ลูกสุดท้ายเดี๋ยวเราจะยิง แล้วก็เดี๋ยวเราไปปิดข้างนอกเลย โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ยิงเสร็จสิ้นกันแล้วนะกระสุนก็เหลือนะครับผม เดี๋ยวมายิงคราวหน้าแล้วกันครับผม ตอนนี้เราจะลองทั้ง2 แม็กแล้วคือเราจะเอาปืนไปล้างครับผม แล้วเราจะไปกินข้าวครับผม โอเค งั้นรอบนี้จบกันแค่นี้ก่อนนะครับผมรอดออกมาครับ เพิ่งเคยส่งล้างครั้งแรกนะครับผม ปกติจะล้างเอง แค่นาทีเดียวก็ได้ละ เป็นครั้งแรกของการอาบน้ำให้ก็อาบน้ำให้กูเคยถอดมาล้างแล้วกูถอดเอามาอยู่2 ครั้งเองมั้งตั้งแต่ซื้อมา ผมก็ลืมว่าสองไม่เป็น ถอดไม่เป็นเลยเจ้ะ อยู่ในบ้านมีเพื่อนช่วยอยาก อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยมายิงด้วยกัน มาคนเดียวมาคนเดียวไม่ได้เหงา เหงา เนี่ยมาแข่งกันอย่างเงี้ย มัน สนุกดี มีอบรมอ่ะ เรามาว่าได้เหรียญไม่ถึงนะเหรียญถึงได้ด้วยนะบอกระดับความสามารถเออ ค่ะแล้ววันนี้นะคะภารกิจเสร็จสิ้นนะคะแต่ว่าลูกเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะรีบไปต่อนะคะก็ถ้าชอบช่องวัสดุบัสซ่าก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์แล้วกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันเดี๋ยวไปดูต่อว่าคราวหน้าเราจะพาไปทำอะไรดี กินอะไรที่ไหนเที่ยวที่ไหน